โซนยิงทั้งโซนเรียบร้อยโน่นรอแป๊บมาต่อกันเลยฝั่งนี้ทั้งฝั่งเหลืออยู่น้อยนึงเนี่ยแหละ ล้มหมดครับวูบเดียวยังกับพายุอะไรแล้วก็ตรงโน้นเกาะกลางเกือบหมดแล้ว ต้นมันสูงจัดโอ้เนี่ยข้าวสูงแค่เนี้ยสูงเกือบไหล่เมตรกว่าโอ้โหสูงไหมล่ะ